ขนมดอกจอกสูตรนี้เป็นสูตรที่หลายๆคนเอาไปทำขายกันแล้วขายดีมากๆมีความกรุบกรอบแบบเบาๆไม่แข็งวันนี้วิอยากกินนะคะก็เลยจะมาทำอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราเริ่มผสมแป้งกันเลยเตรียมกระมังผสมใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป100 กรัมแป้งมันสำปะหลัง100 กรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์50 กรัมใช้เตาว่าวน้ำตาลทรายขาว60 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาไข่เป็ด1 ฟองใช้เบอร์2ตอกใส่ถ้วยดูก่อนพบว่าไม่เน่าก็เทลงไปน้ำมันพืช1 ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำปูนใส175 มิลลิลิตรหัวกะทิกล่องใช้100 มิลลิลิตรใช้เป็นหัวกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดีนะคะเขย่ากล่องก่อนใช้เปิดฝาง่ายใช้งานสะดวกปริ้นออกมาเลยค่ะ100 มิลลิลิตรเขาจะมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ 100% นะคะเพราะว่าคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษหากใช้ไม่หมดปิดฝาแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน 3-5 วันแล้วแต่อุณหภูมิเทใส่ลงไปเลยค่ะทีนี้เราก็ใช้ตะกร้อมือตีคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีละลายเข้ากันดีแล้วใส่งาดำลงไปครึ่งช้อนโต๊ะถ้าใครคั่วงาดำไว้แล้วใช้แบบคั่วได้เลยอันนี้วิไม่ได้คั่วค่ะเพราะสุดท้ายเอาไปทอดเนี่ยมันสุกนะคะคนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแป้งนำเทใส่ไว้ในภาชนะทรงสูงน้ำแป้งที่ได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่500 มิลลิลิตรเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทอดกันเลยนะคะเราก็ตั้งหม้อค่ะหรือว่าใครจะใช้เป็นกระทะก็ได้ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆวันนี้วิใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองวิใส่ลงไปลิตรครึ่งค่ะหม้อเบอร์24จุดไฟค่ะใช้ไฟกลางนำพิมพ์ดอกจอกมาใส่ลงไปได้เลยพิมพ์จะได้ร้อนพร้อมๆไปกับน้ำมันสำหรับพิมพ์เนี่ยถ้าใครซื้อใหม่ๆให้เอาต้มน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ปิดแก๊สแช่ไว้อย่างนั้นนะเป็นเวลา1 คืนเขาจะได้อิ่มน้ำมันเวลาเอามาทำเนี่ยจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะวันนี้ใช้พิมพ์ขนาดความกว้าง8 เซนติเมตรนะคะหรือ3 นิ้วค่ะพอน้ำมันในหม้อและพิมพ์ดอกจอกร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาพิมพ์เนี่ยมาซับกระดาษซับมันแล้วก็รีบจุ่มลงไปในแป้งเขาจะเสียงดังแช่เลยนะคะเสียงดังแช่เพราะว่าความร้อนจะทำให้แป้งติดพิมพ์ห้ามจุ่มพิมพ์ลงไปมิดทองเหลืองเด็ดขาดนะคะนี่ค่ะให้ปิ่มเพราะว่าถ้าจุ่มมิดเนี่ยเวลาสลัดแป้งจะสลัดไม่ออกนำจุ่มลงไปในน้ำมันที่ร้อนๆทันทีเลยค่ะห้ามทิ้งพิมพ์นะคะถือไว้แบบนี้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะนับแค่10ก็เขย่าได้เลยก็หลุดละอันนี้ร้อนแล้วก็ไปซับกระดาษทิชชู่ซับทุกครั้งค่ะแล้วก็จุ่มแป้งดังแช่เราก็มาใส่น้ำมันเลยนับ1 ถึง 10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เขย่าหลุดเลยใช้ไฟกลางโดยตลอดนะคะถ้ามันเริ่มแรงก็ให้ลดลงแล้วก็คอยปรับให้เป็นไฟกลางค่ะถ้าไฟอ่อนเนี่ยเขาจะอมน้ำมันนะถ้าไฟแรงเกินมันก็จะไหม้ค่ะข้างล่างเริ่มเหลืองแล้วก็กลับเลยพอขนมเหลืองได้ที่แล้วเราก็นำขึ้นค่ะนำไปดัดใส่ถ้วยตะไลประมาณ5 วินาทีเขาก็เซ็ตแล้วค่ะแข็งแล้วก็ทอดชิ้นต่อไปมาเรื่อยๆเลยค่ะนี่ค่ะดอกหลังๆก็จะสีสวยแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าไฟเริ่มคงที่แล้วสูตรนี้ถ้าทำจนหมดแป้งในพิมพ์8 เซนติเมตรเนี่ยจะได้ทั้งหมดประมาณ25 ดอกนะคะวันนี้วิทำให้ดูแค่นี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะสวยๆเลยสูตรนี้เขาจะแบบกรอบนะคะเนี่ยกรอบเบาค่ะนี่เสียงกรอบชัดเจนนะคะและรสชาติเนี่ยอร่อยขอบอกค่ะลองไปทำกันดูเลยทำขายได้เลยค่ะแล้วสำหรับใครที่ใช้กะทิอร่อยดีอย่าลืมขุดรหัสตรงนี้นะคะสแกน QR Code ส่งรหัสไปลุ้นโชคทองกับแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุ10 ล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีที่3แล้วค่ะส่งกันได้ถึง26 กุมภาพันธ์ 2570เลยนะคะเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ